นิสิตในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลองมาฟังกันค่ะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชีวิตในสถานที่แห่งใหม่อย่างรั้วสีเขียวแห่งนี้สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อจิรันจิตยาชื่อเล่นชื่อปูมครับตอนนี้อยู่ปี 2 คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษชื่อมัทกาค่ะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์ปี 3 ค่ะ ชื่อดิวนะคะเรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อสุภภาชมการนะคะก็เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจค่ะชื่อพลอยค่ะคณะมนุษยศาสตร์ปี 3 ค่ะสวัสดีค่ะชื่อธิตาภาวุลลอยนะคะชื่อเล่นจีจี้อยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินชั้นปีที่ 3 ค่ะมาจากจังหวัดไหนเอ่ยจังหวัดน่านสุโขทัยค่ะมาจากนครราชสีมาค่ะชุมพรค่ะสงขลาค่ะนครปฐมค่ะแล้วทำไมถึงเลือกเข้ามาเรียนที่เกษตรศาสตร์คะก็อย่างแรกเลยก็คือว่าสนใจในด้านสถาบันคดีใช่ไหมคะซึ่งในสถาบันคดีอะค่ะที่บ้านที่สงขลามันไม่ได้เปิดสอนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเลือกมาเรียนที่เกษตรค่ะและอย่างนึงก็คืออยากมาอยู่กรุงเทพด้วยค่ะหนูคิดว่ามันจะมีโอกาสในการทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะแบบอาจจะแบบว่าคนหาสิ่งที่สนใจมากกว่าที่สงขลาเนี่ยค่ะเพราะว่าคนแถวบ้านมีความเชื่อว่าถ้าเรียนมช.ก็จะมีความเหนือเราก็เลยแบบว่าคือเราอยากใฝ่ฝันที่จะมาเรียนในกรุงเทพอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีญาติอยู่ในกรุงเทพเราก็เลยอยากมาเรียนเราอยากหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองไม่อยากได้ความเหนื่อยเลยคือที่จริงอ่ะเป็นเด็กที่เรียนอยู่ในเมืองอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกว่าชอบสังคมในเมืองแล้วก็อีกอย่างคือเกษตรก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ยังอยู่ในเมืองอยู่อะค่ะก็เลยคิดว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ก็น่าจะยังได้ใช้ชีวิตสังคมในเมืองอยู่ก็เลยอยากจะมาเรียนที่นี่อะค่ะใช้เวลาปรับตัวนานไหมใช้เวลาแบบก็ประมาณเดือนแรกค่ะก็ต้องปรับตัวนิดนึงอะค่ะอย่างเช่นเรื่องของเวลาเงี้ยค่ะสำคัญมากเพราะว่าอย่างปัญหารถติดเนี่ยสมมติถ้าหนูอยู่ที่สงขลาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบขับรถไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหารถติดแต่นี้เราต้องเผื่อเวลาว่าเราต้องไปกี่โมงเราต้องเผื่อเวลาว่าเราจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ยจะสายหรือเปล่าอย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นคนปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้แต่ว่าต้องแบบว่าต้องมีเพื่อนช่วยเปิดใจด้วยนิดนึงก็ถ้าเป็นเวลาเป็นระยะเวลาจริงๆก็ประมาณเดือนนึงก็โอเคละจริงๆก็ค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าตอนปี1นี่คือแบบว่ามันแบบการเรียนค่อนข้างแตกต่างจากมัธยมคือมัธยมเนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือก่อนสอบแค่แบบไม่กี่วันมันก็ทำข้อสอบได้แต่คือของมหาลัยเนี่ยคือมันเยอะมากต้องอ่านก่อนนานมากแล้วก็แบบเวลาเรียนก็คือแบบมันอาจารย์สอนมันอาจจะไม่ได้ออกมันอาจจะออกในหนังสืออะไรอย่างงี้ก็คือแบบต้องอ่านเยอะมากเลยก็แบบค่อนข้างใช้เวลาปรับตัวค่ะประมาณปีนึงอะค่ะปรับตัวได้แล้วคิดว่ากรุงเทพแตกต่างกับน่านยังไงแตกต่างมากเลยกรุงเทพรถค่อนข้างติดแล้วก็เราต้องเผื่อเวลาในการเดินทางมากๆไม่เหมือนแบบเราอยู่ที่บ้านเพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเราสามารถแบบว่าอยากไปไหนเราก็สามารถออกไปได้เลยไม่ต้องเผื่อเวลาอะไรประมาณนี้แต่ว่านี่อาจจะต้องแบบเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงในการเดินทางเรื่องความเป็นอยู่ในที่นี่คือแบบทุกที่กรุงเทพแบบคือเป็นเมืองศรีวิไลจริงๆคือมีหลายอย่างมากเลยครับมีสิ่งที่เราอยากจะกินอยากจะอยู่อยากจะเป็นคือเราอยากเป็นอะไรก็ได้ไม่มีใครสนใจคือที่บ้านภูมิขนาดจะไปซื้อข้าวมันไก่ยังต้องแต่งตัวเลยเพราะว่าคือเขามายในเรื่องแบบนี้แต่ว่าขนาดที่เนี่ยเดินออกไปเซเว่นใส่เสื้อกล้ามยังทำได้แบบนี้น่าจะเป็นความสะดวกสบายเกี่ยวกับพวกขนส่งพวกระบบสาธารณะอะไรเงี้ยไอ้ที่สุโขทัยอ่ะไม่มีรถเมล์วิ่งในจังหวัดไงพออยู่กรุงเทพปุ๊บก็มีรถเมล์ไปทุกที่เลยสะดวกดีค่ะคนเยอะมีที่เที่ยวเยอะของกินเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้สังคมอะไรอย่างนี้มั้งคะที่แบบเปลี่ยนไปสังคมของที่ม.เกษตรก็ดีนะคะคืออาจจะแบบต่างกับเพื่อนมัธยมบ้างแต่ก็ถือว่าโอเคก็เพื่อนน่ารักมากแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยเคยมีประสบการณ์แปลกๆประหลาดๆที่ประสบในกรุงเทพหรือเกษตรไหมน้ำท่วมเกษตรไงคือไม่ที่สุโขทัยอ่ะน้ำมันท่วมทุกปีใช่ไหมอาจจะปีเว้นปีก็ได้แต่ท่วมบ่อยก็ไม่นึกว่ามาอยู่กรุงเทพ
ในเมืองแบบนี้ก็ยังจะมีน้ำท่วมให้ตามเรามาอีกอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าแปลกสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่ว่ามันแปลกสำหรับบูมที่แบบว่าเฮ้ยมีตัวเงินตัวทองเยอะมากเลย มันจะมีห้องหนึ่งที่แบบเราเข้าไปไม่ว่าเราจะนอนมาเยอะแค่ไหนหรือสดใสร่าเริงแค่ไหนเราเข้าไปในห้องนั้นเราจะเงียบซึมแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับคือแบบเปิดเป็นห้องอาถรรพ์ของแบบของตัวเองอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าเข้าไปแล้วมันจะแบบแย่มากเลยอย่างนี้ ในมอเนี่ย ในมอ แล้วเวลาอยู่ในมอเนี่ยคิดยังไงกับที่พักหรือว่าการเดินทางรอบๆมหาลัยบ้าง การเดินทางรอบๆมหาลัยค่อนข้างที่จะมีลำบากมากเพราะว่ามอเราห้ามให้รถห้ามให้วินมอไซค์เข้ามาแบบถึงตึกคณะอะไรอย่างนี้เราอาจจะต้องเดินบ้างแล้วก็รอบๆมอค่อนข้างแบบการจราจรไม่ดี เพราะว่าช่วงนี้กำลังทำ BTS อยู่ก็เลยคิดว่าแบบยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร สะดวกดีนะ เดินทางรอบๆมหาลัยก็อย่างที่บอกแหละว่ามีรถเมล์หลายสายมากเลยมันสะดวกต่อการเดินทาง แล้วก็พักอยู่ใกล้มหาลัยด้วย ก็เดินมาเรียนอะไรอย่างนี้สะดวก ที่พักก็รู้สึกว่าหอแถวนี้จะแบบว่าราคาไม่สมกับขนาดห้องพักที่เราได้รู้สึกว่าห้องเล็กเกินไปแล้วก็ฟาซิลิตี้ไม่ได้ดีขนาดนั้น ที่พักและการเดินทางรอบๆมอก็ดีนะคะคือมีวินก็วิ่งทั่วถึงแล้วก็บอกให้ซิ่งได้ช้าได้อะไรอย่างนี้ ก็ส่วนตะไลก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่อาจจะไม่มีดวงกับตะไลหรือไม่ก็ตะไลไม่รัก เราคิดยังไงกับความปลอดภัยในมอเกษตร ก็ถ้าพูดภาพรวมก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะเซฟอยู่นะคะ เพราะว่าก็มียามคอยดูแลตลอดแล้วอีกอย่างก็คือเด็กเกษตรคนน่ารักค่ะปลอดภัยอยู่แล้ว หนูคิดว่าถ้าในมอก็ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้ารอบๆมออย่างเงี้ยมันจะมีบางเส้นที่เปียกอย่างเช่นเส้นวิภาอย่างเงี้ยค่ะบนสะพานลอยก็จะมีได้ยินข่าวว่าแบบว่ามีการจี้ปล้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เปียกๆก็กลัวเล็กน้อย คิดว่าตอนกลางวันปลอดภัยค่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนอาจจะแบบป้ายรถเมล์มีเปลี่ยวมาก แล้วก็เหมือนการห้ามให้คนนอกเข้าแบบว่าเข้ามาเพ่นพ่านในมอเข้ามาขายของอะไรในมอยังไม่ได้แบบแน่นหนาพอค่ะ อยากให้มอเนี่ยปรับปรุงอะไรไหม ก็ ถ้าปรับปรุงก็อาจจะเป็นช่วงสอบคือห้องสมุดคนมันจะแบบเยอะมาก ซึ่งเราก็อยากจะมาอ่านที่ห้องสมุดเหมือนกันเพราะอ่านที่ห้องตัวเองก็แบบง่วงนอนอะไรอย่างนี้ก็แบบโอเคไม่มีค่ะ ก็ช่วยเพิ่มด้วยนะคะ น่าจะเป็นตะไลค่ะที่แบบอยากให้มาถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบใช่บางทีแบบเรารีบๆอย่างเงี้ยค่ะเราต้องรออะไรเงี้ยมันก็แบบเสียเวลากันเข้าห้องทราย ก็อยากจะให้มอเนี่ยปรับปรุงเรื่องระบบระบายน้ำอะค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นปัญหาสำหรับนิสิตมากๆเลยอะค่ะ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการเดินทางมันก็ทำให้ต้องแบบบางทีใส่รองเท้าผ้าใบมาอย่างเงี้ย แล้วแบบฝนตกน้ำท่วมมันก็ทำให้แบบบางทีต้องถอดรองเท้าเดินแบบเพื่อป้องกันเพื่อเซฟรองเท้าอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมุมมองการใช้ชีวิตของนิสิตต่างจังหวัดในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของพวกเรา คราวหน้าพวกเราจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ